ครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไอเทมอีกหนึ่งชิ้นที่ล่าสุดผมเพิ่งได้มาจริงๆผมเคยใช้ของยี่ห้อนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือ Wardrobe Ministry นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่า WM แล้วกันนะจริงๆแล้ว Wardrobe Ministry เนี่ยจริงๆเป็นบล็อกให้ความรู้เรื่องการแต่งกายของผู้ชายเนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับจนกระทั่งหลายปีแล้วเขาก็เริ่มมาทำลายเสื้อผ้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสใส่มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คุ้มราคานะครับแล้วก็ดีเทลต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นผู้ผลิตที่เข้าใจดีเทลของชิ้นงานแต่ละชิ้นจริงๆแล้วก็จะสอดแทรกดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ต้องเป็นคนที่ศึกษาเรื่อง menswear อย่างลึกซึ้งเท่านั้นที่จะแบบสังเกตหรือว่าต้องคนที่ชอบของเรโทรหรือว่าคนที่ชอบของวินเทจจริงๆถึงจะเข้าใจดีเทลต่างๆประมาณนี้นะครับจับมาใส่ในเสื้อผ้าที่เป็น ready to wear ได้อย่างมีชั้นเชิงดีกว่าผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เท่าที่เราเคยลองใส่เคยลองซื้อเคยลองใช้มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ราคาจับต้องง่ายแล้วก็คุ้มค่ากับวัสดุและก็สไตล์ที่ได้มามากๆ1แบรนด์เลยนะครับแบรนด์นี้สำหรับ Wardrobe Ministry ซึ่งวันนี้เนี่ยของที่ผมจะนำมาพูดให้ทุกคนฟังกันเนี่ยก็คือสูตรตัวนี้ครับก็คือจริงๆแล้วสูตรตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่สูตรที่ถูกที่สุดในตลาดที่ทุกคนจะหาได้แต่ผมรู้สึกว่าจากการที่เราได้ลองหลายๆเจ้าแล้วก็ได้ลองหลายๆแบบในเรนจ์ราคาเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมาถามผมว่าอยากได้สูตรในราคา 10,000 ถึง 15,000 บาทหรือว่าหลักพันถึง 15,000 เนี่ยให้แนะนำอันไหนเนี่ยผมจะแนะนำว่าตัวนี้เลยนะครับเป็นหนึ่งในสูตรต่ำกว่า 15,000 ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มราคาแล้วก็ดีเทลที่ได้มาเนี่ยลุคต่างๆเนี่ยโอเคมากๆนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าสูตรตัวนี้เนี่ยเป็น ready to wear นะก็คือพร้อมใส่ซื้อสำเร็จนะครับจริงๆเราสั่งออนไลน์ได้แล้วเขาก็ส่งมาที่บ้านเราเลยซึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็จะทำ alteration ไม่ได้นะครับจากเว็บไซต์ก็คือเราอาจจะต้องเอาไปปรับความยาวขาหรือความยาวแขนตามที่เราต้องการเองแต่ว่าจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าฟิตที่เขาทำมาให้แล้วก็ทรงต่างๆที่มากับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆอยู่แล้วนะครับทุกคนอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับอะไรเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการปรับมากขึ้นเนี่ยก็สามารถนำไปปรับได้ตามความต้องการของแต่ละคนถ้าเกิดว่ามาให้ลงลึกเนี่ยจริงๆแล้วสูตรชิ้นนี้เขาไม่ได้ขายเป็นเซตนะครับเขาขายแยกชิ้นก็คือท่อนบนที่เป็นแจ็คเก็ตเนี่ยเขาจะเรียกว่า The Good Blazer นะก็จริงๆมีหลายสีเลยเท่าที่ผมเห็นรู้สึกจะมี6สีมั้งในเว็บไซต์นะอันนี้ก็คือเป็น1สีนั้นนะก็คืออันนี้เนี่ยเป็น Navy เข้มๆเลยนะครับเกือบดำแล้วก็มีดีเทลของ Chalk Stripe ก็คือเป็นเหมือนเส้นตรงนี่แหละแต่ว่าจะไม่ได้เข้มเท่า Pin Stripe Chalk Stripe ก็จะเป็นคล้ายๆเราเอาช็อคมาวาดผ่านเพราะฉะนั้นมันก็จะมีดีเทลเส้นที่มันแบบไม่ได้ชัดมากจางๆแล้วก็ค่อนไปทางคล้ายๆเหมือนช็อคขีดกระดานดำผ่านประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นดีเทลของ Chalk Stripe ซึ่งอันนี้เนี่ยความที่ผมรู้สึกว่าผ้าเนี้ยแปลกดีที่ผมเลือกมาเป็นลายนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็น Chalk Stripe ที่มันเล็กประมาณเนี้ยประมาณแบบ1 เซนประมาณนี้ปกติเราจะเห็น Chalk Stripe ที่มันกว้างกว่านี้หน่อยแล้วก็คนก็จะเป็นนิยมตัดเป็น Double Breasted Jacket หรือ Double Breasted Suit กันซะเยอะซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ฟีลแบบขลังดีมันให้ฟีลแบบมีความวินเทจอยู่ในตัวเล็กๆดีนะครับพอเป็นลายแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมได้มาพร้อมกับกางเกงที่เป็นผ้าเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเลยเรียกมันว่าเป็นสูทแล้วกันเพราะว่าตัวแจ็คเก็ตเองเนี่ย 10,900 บาทแล้วก็กางเกงเนี่ย 3,490 ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยก็ยังต่ำกว่า 15,000 อยู่แต่ว่าก็เฉียดๆแล้วแหละถ้านับว่าราคาสูงไหมก็สูงแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนจะหาแจ็คเก็ตหรือว่าไปสั่งตัดแจ็คเก็ตแล้วให้ได้ความธรรมชาติแบบนี้ให้เข้าใจสรีระของคนไทยแล้วก็ทำออกมาได้เป็นสูท ready to wear ที่มีโครงสร้างดีแล้วก็รองไหล่บางๆโค้งปกสวยแบบนี้แล้วก็ดูฟีลลิ่งเป็น 3 row 2ที่ได้สไตล์มาจากอิตาเลียนแล้วก็ทำออกมาฟีลแบบฟีลลิ่งใส่ออกมาแล้วดูธรรมชาติแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะหาที่ไหนได้ที่ทำได้ฟีลลิ่งแบบนี้นะครับก็อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าสไตล์ประมาณนี้ในราคาเท่านี้เนี่ยมันถึงคุ้มค่านะครับก็ลองดูครับทุกคนตัวนี้เนี่ยดีเทลต่างๆเนี่ยก็คือเริ่มจากว่าเป็น 3 row 2ก็คือมีกระดุม3 เม็ดแล้วก็โรลไป1 เม็ดเหลือติด1 เม็ดปล่อยว่างข้างล่างอีก1 เม็ดเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนดีเทลของกระเป๋าแจ็คเก็ตก็จะเป็น flat pocket แบบนี้นะครับก็คือมีตัว flat แล้วก็ตัวกระเป๋า pocket ตรงนี้ก็จะเป็นดีเทลของบาเคต้าก็คือจะมีความโค้งนิดนึงแบบนี้นะครับส่วนรองไหล่อันนี้มีบางๆนะครับทุกคนผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมลองแล้วผมไม่ได้รู้สึกถึงการมีขนาดนั้นคือมันมีนิดนึงซึ่งผมรู้สึกว่าเขาคิดมาดีแล้วตรงที่ว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นการตัดเย็บแบบ ready to wear แล้วการที่จะตอบโจทย์ของคนกลุ่มมากที่ใส่แล้วพอดีเนี่ยมีนิดนึงเนี่ยอาจจะดีกว่าเพื่อที่จะทำให้คนกลุ่มมากเนี่ยใส่แล้วลงแล้วสวยแล้วไหล่เป็น
สโลปสวยนะครับอันนี้ก็ผมเข้าใจว่าทำไมเขาถึงใส่มาบางๆนะส่วนดีเทลของการเย็บมือต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเย็บด้วยเครื่องจักรซะเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่า feeling ความเบาหรือความเด้งของปกแล้วก็ draping ของตัวแจ็คเก็ตที่มีเนี่ย draping ก็คือการที่รีดแล้วทำให้มันเข้าทรงก็คือมีอกมีเอวอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีทั้งที่เป็นดีเทลของการทำด้วยเครื่องจักรนะครับส่วนการตัดเย็บต่างๆการเข้าซับในก็คือเป็น full lining นะครับตัวนี้แล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับทุกคนเย็บเรียบร้อยมากแล้วก็เท่าที่ผมใส่เนี่ยเท่าที่ผมลองดูเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยใส่ออกมาแล้วมันยังได้ความเบาอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราหาได้น้อยมากๆในสูตรราคานี้นะคือผมก็เคยตัดสูตรที่เป็นราคาตั้งแต่ 3-4-5,000 ไปจนถึงหมื่นต้นๆหมื่นปลายๆหรือแม้กระทั่ง 20,000 กว่าบาทแล้วก็เป็นยี่ห้อ ready to wear หลายๆยี่ห้อนะเราก็ยังรู้สึกว่า construction ที่เขาทำออกมาเนี้ยมันใส่แล้วมันก็ยังให้ความสบายอยู่ feeling คล้ายๆกับเวลาเราตัดแจ็คเก็ตดีๆหรือว่าตัดสูตรดีๆจากฝั่งของเทเลอร์เมืองนอกอะไรเงี้ยนะครับก็คือจริงๆแล้วที่ผมบอกเมื่อกี้นะที่ผมเคยลองตัดหลายๆราคาเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันไม่ได้สบายเท่านี้อันนี้มันยังมีความรู้สึกเบาอยู่ไอ้พวกนั้นจะมีความรู้สึกหนักๆแล้วก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่อันนี้ยังรู้สึกสบายยังไม่ได้ยืดหยุ่นดีเท่าแถบพวก bespoke tailor ต่างๆหรือว่าช่างวัดตัดต่างๆในเกรดที่ดีๆหรือว่าสูงขึ้นเท่าที่แบบตัวเป็นหลายๆหมื่นหลายๆแสนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังให้ความเบาที่อยู่ในระหว่างกลางแล้วกันก็คือมากกว่าเจ้าทั่วไปที่ผมเคยลองตัดกับเจ้าดีๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งแฟกเตอร์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าในการที่ว่า ready to wear มัน 15,000 แล้วทำไมเราถึงจะต้องมายอม 15,000 ตรงนี้ด้วยก็อันนี้ผมรู้สึกว่าเขาทำแพทเทิร์นมาได้ลงตัวแล้วก็ใส่แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับลุคเนี่ยออกมาจะได้ใกล้เคียงกับ bespoke ต่างๆที่เราตัดเป็นอิตาเลียนเวย์นะครับแต่ว่ามาอยู่เป็น ready to wear ที่จริงๆ fitting เนี่ยค่อนข้างสำคัญอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของตัวนี้ก็คือพอมันเป็น ready to wear เนี่ยมันปรับ fitting ได้ไม่ค่อยมากนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ฟิตกับคนทุกคนเพราะฉะนั้นก็ผมแนะนำให้ทุกคนไปลองเพราะว่าเขามีวางจำหน่ายอยู่ที่สยาม Discovery นะก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยผมก็ใส่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้พอดีเป๊ะถึงขั้นว่าเป็นเหมือน bespoke ที่เราตัดซึ่งพอมันเป็น ready to wear เนี่ยมันรับได้ในจุดนี้นะครับว่ามันไม่ใช่ bespoke เนาะมันเป็น ready to wear ก็จริงๆผมแอบน้ำหนักขึ้นนิดนึงก็เลยเป็นแบบตัวเนี้ยจะรู้สึกแน่นถ้าเกิดว่าติดกระดุมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดกระดุมเนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้ติดเลยผมรู้สึกว่ามันพลิ้วสวยโค้งสวยของปกลงมาของตัวแจ็คเก็ตเนี่ยสวยแล้วก็แพทเทิร์นกางเกงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเอวพอดีใส่ออกมามีขามีความมีเบรกนิดๆมีกองนิดๆแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ติดเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสไตล์ของมันดีมันได้ฟีลออกแบบวินเทจนิดๆที่แบบยุคสมัยก่อนๆวินเทจเขาก็จะใส่ขากองไม่ได้แบบพอดีแบบ no break ขนาดนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเราก็มีสูตรอีกตัวหนึ่งที่สามารถใส่ในวันชิลๆไม่ต้องระวังอะไรมากแล้วก็ได้เป็นลุคแบบวินเทจใส่กับเสื้อยืดขาวรองเท้าโลเฟอร์สีดำก็แบบชิลๆได้เหมือนกันแล้วก็เท่ได้เหมือนกันแล้วก็ใส่ได้แบบบ่อยๆแล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากเท่ากับตัวราคาสูงๆนะผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง alternative ที่สามารถมาติดตู้เราแล้วก็สามารถใส่ในวันสบายๆได้ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆเนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองใส่ให้ดูแล้วก็รีวิวตอนที่ใส่ไปด้วยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามารีวิวในส่วนของกางเกงกันก่อนนะผมรู้สึกว่ากางเกงของเขาก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับกางเกงจะเป็นจีบเดียวแล้วก็ทรงเนี่ยก็จะเป็นทรงตรงนะครับไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปผมรู้สึกว่าผ้าก็ทิ้งตัวสวยเพราะว่าผ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นวูล 100% นะครับกองนิดๆแบบนี้นะครับอารมณ์แบบว่า half break ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคนด้วยนะครับความสูงผมเนี่ยผมสูงประมาณ174นะครับก็จะกองประมาณนี้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครสูงสักประมาณ178อาจจะแบบกองพอดีแบบ no break นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แบบ no break เนี่ยก็ซื้อแล้วก็เอาไปให้ช่างที่ทุกคนรู้จักปรับความยาวขาให้ก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าใส่กับเสื้อยืดแบบนี้ก็สวยดีนะครับให้ฟีลแบบวินเทจดีเหมือนกันส่วนถ้าเกิดว่าเราใส่แจ็คเก็ตเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นสูทนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับทิ้งตัวแล้วก็ค่อนข้างคลีนมากๆนะครับพอมันเป็น ready to wear ที่ใส่ออกมาแล้วได้ประมาณนี้เนี่ยผมแฮปปี้มากๆนะครับเพราะว่าโอเค1ลาเพลโค้งสวยนะครับลาเพลโรก็คือสวยนะครับแล้วก็ข้อ2ก็คือไหล่เนี่ยตัวนี้จะเป็น extended shoulder นะครับก็คือไหล่เนี่ยจะ extend นิดนึงถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตนะไหล่ผมจริงๆมันอยู่ประมาณตรงนี้แต่ว่าก็จะ extend ออกไปอีกหน่อยเพื่อให้ได้ silhouette ที่มันสวยงามนะครับส่วนตัวนี้นะครับ construction ของมันเนี่ยเป็น half canvas นะครับก็คือเข้าผ้าหางม้าหรือว่าผ้า canvas เนี่ยแบบครึ่งตัวนะครับก็จะได้มีประมาณนี้ก็คือเพียงพอต่อสำหรับการที่ทำให้ลาเพลเนี่ยโค้งสวยแล้วก็ไม่ได้ทับลงไปแบนนะครับผมรู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วแฮปปี้มากๆเลยนะแต่ว่าอย่างดีเทลของรังดุมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นดีเทลของแมชชีนนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนเขาก็ทำรังดุมมาให้เรียบร้อยแล้วเลยก็จะสามารถปลดได้แบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปทำความยาวแขนต่อก็อาจจะเก็บได้อีกนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนไม่ได้มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บมากไปมันก็อาจจะชิดตัวรังดุมมากเกินไปหน่อยนะครับตรงนี้ผมก็แนะนำให้ทุกคนไปลองแล้วกันนะทุกคนซื้อมาแล้วจะได้พอดีนะครับลองที่สยาม Discovery เพราะว่าเท่าที่ผมเช็คล่าสุดออนไลน์หมดแล้วแต่เห็นเขาบอกว่าอาจจะมีรีสต็อกเข้ามาอยู่นะเดี๋ยวผมลองติดกระดุมให้ทุกคนดูแบบที่ผมบอกว่ามันจะรู้สึกว่าเล็กไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังสามารถติดได้อยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีดีเทลของความริ้วๆตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่ามันแอบฟิตไปนิดแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมใส่แบบเนี้ยก็โอเคเหมือนกันนะจริงๆไม่แย่เลยนะทุกคนแล้วก็ใส่แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าได้ฟีลแบบสบายๆแล้วก็เป็นฟีลแบบวินเทจดีนะครับผมแฮปปี้ถึงขั้นว่าเราอยากมาแนะนำให้ทุกคนได้รับรู้อีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำสูตรในราคาที่จับต้องง่ายแล้วกันในดีเทลต่างๆที่จริงๆทุกคนอาจจะหาดีเทลแบบนี้ไม่ได้ในสูตร ready to wear ทั่วไปในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำนะผมรู้สึกว่าพอด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ที่เข้าใจศาสตร์ของการแต่งตัวอย่างลึกซึ้งนะแล้วก็ศึกษามาเยอะมากๆเขาก็พยายามที่จะปรับสูตร ready to wear เมืองไทยเนี่ยให้ได้ดีเทลแบบที่สามารถทำให้รายละเอียดมันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้โดยที่ทรงมันยังสวยอยู่และเป็น ready to wear อยู่ให้กับทุกคนได้ใส่เนาะในราคาแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็เลยอยากเอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะในคลิปนี้ก็ดีเทลต่างๆเป็นประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปแมทชิ่งให้ดูหลากหลายสไตล์ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าสูตรตัวเนี้ย navy chalk stripe เนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันใส่ยากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับว่าเราเอาไปใส่แบบไหนได้บ้างทุกคนก็แมทช์ลุคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสามารถแต่งตัวได้หลากหลายมากๆเลยนะแล้วก็จริงๆเอาไปแยกใส่ก็ได้นะครับแค่แจ็คเก็ต1ตัวหรือแค่กางเกง1ตัวอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าแมทช์ง่ายมากเพราะว่าอันนี้จริงๆมันเป็นสีเนวี่ที่เกือบเข้มแล้วก็จริงๆเหมาะสำหรับใส่ทั้งงานเรียบร้อยแล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการที่จะดูเรียบร้อยมากก็ dress down ลงมาแบบว่าใส่เสื้อยืดกับมันหรือว่าใส่เป็นเสื้อเชิ้ตที่ลายลำลองหน่อยหรือว่ารองเท้าสนีกเกอร์ก็สามารถแมทช์ลุคได้ง่ายๆเลยนะทุกคนชุดนี้เท่าที่ผมลองเนี่ยประทับใจมากนะทุกคนเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าแพทเทิร์นเขาทำมาดีมากแล้วก็ไซซิ่งทำมาดีมากแต่ว่าผิดที่ตัวเราเองที่อาจจะอ้วนกว่ามาตรฐานไปนิดหน่อยนะครับก็เลยใส่แล้วไม่ได้พอดีขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใส่ได้พอดีมากๆเนี่ยติดกระดุมเข้าไปแล้วมันใส่ได้พอดีมากๆคือตัวนี้จะเป็นอีกตึงตัวที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปทำความยาวแขนความยาวขาเพิ่มเนี่ยอาจจะต้องไปหาตัดเพิ่มข้างนอกเองนะครับหลังจากซื้อมาแล้วแต่ว่าโดยรวมผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มราคามากๆนะจริงๆ WM หรือว่า Wardrobe Ministry เนี่ยไม่ได้มีแค่สูตรนะทุกคนลองไปดูในเว็บเขาได้มีทั้งเสื้อเชิ้ตอย่างตัวที่ผมใส่ในลุคที่2เนี่ยก็เป็นของเขาเหมือนกันนะครับซึ่งจะบอกว่าปกหรือ collar roll เนี่ยก็คือโรสวยมากนะทุกคนแล้วก็โปโลที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ก็เป็นของเขาอีกเหมือนกันนะจริงๆถ้าเกิดว่าเรื่องไซซิ่งให้ผมแนะนำเนี่ยผมจริงๆเป็นคนที่เสื้อแจ็คเก็ตปกติทั่วไปเนี่ย48แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยผมใส่39 83ของ WM ทั้งหมดเนี่ยผมใส่ไซส์
1นะครับลองไปดูกันได้ลองไปเทียบดูกันได้ก็จริงๆไซส์1หรือว่าไซส์ S ของเขาเนี่ยก็จะประมาณไซส์ M ของปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับอย่างตัวผมเองก็รู้สึกว่าตอนแรกเรากะว่าเราจะเลือก M มาแต่พอดูไซส์ชาร์ตต่างๆแล้วสุดท้ายไซส์เราเนี่ยฟิตกับตัวไซส์ S ของเขาเกือบหมดเลย1/S นะครับจริงๆทุกคนลองไปดูกันได้นะแล้วผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ไม่ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยเขาก็ทำมาดีคิดมาดีมากๆแล้วแพทเทิร์นเนี่ยคอลลาโรต่างๆก็คือสวยงามมากๆแล้วก็เสื้อเชิ้ตก็คุ้มราคามากๆนะกางเกงเงี้ย 3,490 ผมก็รู้สึกว่าคัตติ้งทรงก็ทำมาดีเหมือนกันนะครับทุกคนลองไปดูกันได้เผื่อว่าใครจะสนใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำแบรนด์ของคนไทยแล้วก็ Made in Thailand ที่รู้สึกว่าแพทเทิร์นดีวัสดุเลือกดีแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่จับจ่ายใช้สอยไปมาฝากกันนะครับทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะใครสนใจก็ www.wardrobeministry.com นะครับลองไปดูกันได้ครับทุกคนคลิปนี้ไปก่อนครับทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ